ไปไหนก็ไปเลื่อยเปื่อยที่ว่าจะไปจตุจักรแต่ไม่รู้ว่าจะทันตลาดปิดหรือเปล่าคนป่วยนะเนี่ยเพราะว่าป่านนี้แล้วเนาะก็ยังต้องไป